คำเตือนการจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลางใช้สถิติและความเป็นไปได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นสวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดชาแนลมาแล้วเลขเจ้าพายุหลังจากงวดที่แล้วถูกทั้งบนทั้งล่างครับท่านผู้ชมแอดก็ได้ข้อมูลจากคุณวุฒินันท์สอนศรีหรือว่าเจ้าพายุมาฝากกันนะครับท่านผู้ชมในงวดวันที่1กุมภาพันธ์2563คุณเจ้าพายุหรือว่าคุณวุฒินันท์สอนศรีจะให้เลขอะไรมากันนะครับเราไปดูกันเลยนะครับล่าสุดคุณวุฒินันท์สอนศรีได้โพสต์ภาพผ่าน Facebook ส่วนตัวระบุข้อความว่ามาบอกกล่าวเอาบุญเดือน4นำกันครับพี่น้องปลายเดือนกุมภาพันธ์เราจะจัดบุญพระเวทหรือบุญมหาชาติซึ่งผมก็ทำทุกๆปีโดยจัดทำโรงทานน้ำดื่มอาหารขนมจีนและถวายปัจจัยร่วมถวายสมทบทุนให้วัดที่ขาดทุนในการสร้างต่อเติมส่วนที่ชำรุดหากท่านใดมีความประสงค์ร่วมทำบุญกันกับน้องไก่ปีก่อนบอกช้าพี่น้องมาบอกทันกันหลายปีนี้เลยบอกก่อนนะครับท่านผู้ชมครับคุณวุฒินันท์สอนศรีก็ได้โพสต์ภาพลงไปแล้วก็บอกบุญมหาชาตินะครับบอกว่ามาทำบุญร่วมกันได้นะครับปีก่อนบอกช้านะครับปีนี้ก็เลยบอกก่อนเลยนะครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นภาพของคุณวุฒินันท์สอนศรีนะครับที่ได้โพสต์ลง Facebook นะครับเราไปดูกันเลยครับท่านผู้ชมครับว่าเลขคุณวุฒินันท์สอนศรีจะให้เลขอะไรมาครับคุณวุฒินันท์สอนศรีก็ให้เลขมาแล้วนะครับ1กุมภาพันธ์2563นะครับหลังจากงวดที่แล้วเข้าเต็มนะครับทั้งบนทั้งล่างท่านผู้ชมที่ติดตามก็รับโชครับชัยกันไปแล้วนะครับไปดูกันเลยนะครับ1/2/63คุณวุฒินันท์สอนศรีเจ้าพายุให้เลขมานะครับได้ชุด3ตัวมาแค่2ชุดเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมครับนอกนั้นเป็นชุด2ตัวนะครับชุด3ตัวได้แก่เลข4 1 6 1 7 5ชุด2ตัว97 76 75 15 17 14 16 87แล้วก็27ครับท่านผู้ชมครับบอกว่าวิ่งบนเลข5กับเลข1นะครับวิ่งล่างเลข7ครับ1/2/63ลงชื่อวุฒินันท์สอนศรีครับคุณวุฒินันท์สอนศรีหรือว่าเจ้าพายุครับท่านผู้ชมก็ให้เลขวิ่งบนวิ่งล่างมานะครับอย่างงวดที่แล้วก็ถูกกันไปแล้วนะครับท่านผู้ชมก็สามารถใช้เป็นข้อมูลได้นะครับในการเสี่ยงโชคงวดวันที่1กุมภาพันธ์2563ที่จะถึงนี้นะครับก็ขอขอบคุณที่มาจาก Facebook วุฒินันท์สอนศรีขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวแอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมท้ายนี้แอดก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงอยู่ดีมีชัยมีสุขภาพกายที่แข็งแรงมีสุขภาพใจที่เบิกบานทุกท่านรับโชคใหญ่ไปกับคุณวุฒินันท์สอนศรีทุกท่านเลยนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปรักทุกท่านครับขอบคุณครับ